นะครับวันนี้คนนะครับท่านได้นำทีมจากอำเภอห้วยเล็กนะครับกลุ่มธุรการนะครับมาร่วมบูชานะครับเป็นสวงองค์พระธาตุในวันนี้ต้องเรียนรอบนะครับองค์พระธาตุ3 รอบแล้วก็ค่อยอธิษฐานนะครับแล้วก็วางเลยนะครับขออนุญาตไม่ต้องจุดไฟนะครับไม่ต้องจุดไฟไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือธูปนะครับต้องขออนุญาตคุณทีม2.5ด้วยความขอบคุณจากคุณนะครับด้วยความขอบคุณครับหลังจากที่ท่านได้เยี่ยมชมในบริเวณงานแล้วเสร็จนะครับถ้าไม่มีธุระที่ไหนก็เรียนเชิญนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีงานกาชาตินะครับมหกรรมโปงลางแพรวาและกาชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปสิ้นสุดวันที่ 9 มีนาคมเช่นกันนะครับท่านที่มีโอกาสเข้าไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในปีนี้ในวันนี้นะครับในช่วงนี้ก็เป็นงานมหกรรมโปงลางแพรวาและเอาออกดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆมองหน้าแม่แป้งยิ้มพร้อม มองหน้าพี่หันมาหาแม่แป้งพี่แม่แป้งอยู่ไส ตัวยืนนิ่งๆอย่างกับยิ้มแล้วรอบอกว่าแล้วเมย์มางานอย่างก็พาไป